ทำได้มันเดินอยู่อย่างเงี้ยเหรอใช่ กี่ พี่ ปีแล้วเขาว่า คนที่ให้ข้าวบอกว่าตั้งแต่เขามาอยู่เห็น2 ปีนี้เขายังไม่มีก้อนเนื้อ เลอ แล้วเขาเริ่มมีก้อนเนื้อมันก็โตขึ้นเรื่อยๆเรื่อย ไปดูไหนนะต้องเปิดอันนี้ไหม ๆเปิดก็ได้ เปิดเหรอไม่นับนะ ไม่เมื่อกี้ผมอุ้ม เหรอนางอยากไป อยู่บ้านใหม่นะ อยู่บ้านใหม่นะลูก ไปรักษาตัวก่อนลูกไปสักน้อยอกนะนะคะหลังไม่กลัวนะคะให้มันใหญ่โตมันโหฬารนี่เลยลูก แข็งอ่ะ ตรงนี้เลยให้มันนั่งนุ่มๆเลยมีของเหรอเปิดข้างหลังนี่หนูกลัวมันนี่ไงมันไม่เห็นเรา มันไม่ตื่นอะไร ไม่ตื่นใช่ไหม ไม่ตื่น ก็เนื้อนี่กันเราจะเอามันออกได้ไหมบางทีมันโดนจุดสำคัญเราไม่รู้ว่าเอาออกได้ไหม อ๋อค่ะ ต้องหาหมออย่างเดียว ค่ะ หลังนั้นนะคะไม่กลัวนะคะลูกหมอหมอเต็มเลยอ่ะเดี๋ยวหนูอุ้มมันไปอะไรแล้วปวดแล้วหนูร้องไห้ตลอดเวลาดูดิน้ำตาเปียกตลอดเลยว่านี่นะลูกนะเป็นหมานะเอาจริงนะคะแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาปล่อยเล่นนะโอ้ก็ส่งเคยทันมันบ่เห็น ถ้าเราหนูนอนนะตอนนี้นะลูกนะตีหมาแก่ด้วยโอ้แล้วติ่งขึ้นตามตัวหมดเลยนี่หมาแก่ฟันไม่มีเลยอยู่นี่ก่อนนะลูกกินง่ายกินใหญ่เลยหิวข้าวแบกก้อนเนื้อหาวิ่งหาอาหารเดี๋ยวพี่จ่อยใส่น้ำให้เนาะน้ำนี่ใช่ไหมพี่จ่อยตักให้หนูนี่เอาไฟส่องมันไว้ดิเอามันนี่ก่อนกลัวมันหกว่ะคุยกับเจ๊ไหมตังงัวกองสั่งเป็นไงบ้างลูกนี่ไปหาหมอแล้วลูกใครอ่ะใครหนูหาใครพี่หลังกินข้าวแล้วพี่หลังกินดีๆลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่หลังจะไปหาหมอแล้วพรุ่งนี้เจ๊หลังจะไปหาหมอแล้วนะลูกนะไม่ต้องร้องไห้แล้วนะพอดี หมอเพิ่งอันนี้ส่งรูปไปให้หมอดูหมอบอกต้องเอาไปตรวจว่ามันตัดได้หรือไม่ได้หรือจะโดนจุดสำคัญอะไรไหมแบกมาตั้งปี2 ปียังอยู่ได้ลูกแล้วหายใจกระแทกพรุ่งนี้จะนัดหมอแล้วดีอยู่นะวางโอเคไหมลูกเจ๊ตัดสินใจได้แล้ววางมีอะไรเจ๊นะเดี๋ยวเราไปหาหมอแล้วเราบอกหมอว่าให้เช็คเฉยๆก็ได้นะถ้ามันอันนี้ก็ไม่ต้องผ่าเข้าไปดูถ้ามันตัดไม่ได้เราก็ไม่ตัดโอเคไหมลัง ลังคะลังไปหาหมอแล้วนะคะเจ๊นึกออกแล้วเดี๋ยวเราจะไปบอกหมอกลางว่าตัวดูเฉยก็ได้ตัดได้ไหมถ้าหมอบอกว่าตัดแล้วมันเสี่ยงเราก็ไม่ตัดได้ไหมหลังได้เจ๊โอเคเอาจะโดดไปไหนลูกไม่เอาหลังนอนดิแต่หลังต้องฟื้นมานะสรุปไม่ได้แล้วหมอฉีดยาชาอย่างดีให้นะแล้วตัดมันออก
ยาก่อนเร็วมาลูกจ๋าเร็วต้องกินยานะหอบกินยาก่อนกินยาก่อนค่อยจะเข้าไปนะตายแล้วกดแล้วแล้วหนูต้องเดินนะไม่เป็นไรนะคะไม่มีน้ำตาแล้วเนี่ยกินยาก่อนนะโอ้ยกินยาเก่งเว้ยกดมือบางกล้องโชว์เขาเลยโชว์เขาเลยเป็นไงคนสวยทำแผลว้าเจ๊ไม่โดนโทษแผลสวยไหมแผลสวยวิจิตอีกอันหนึ่งดีกว่าอุปกรณ์ยังไม่พร้อมสถานที่ก็ยังไม่พร้อมนี่น้องบีที่ไอ้นี่ติ่งหูดมามีมานี่ โอ้ยมันจะเกาหลุด มามีมาไม่เป็นไรเกาหลุดก็แผลมันแห้งแล้วแค่เดี๋ยวยังไม่ถ่ายคันแผลมันหายไงมามีมานี่ก่อนมันจะเกาออกหมดมามีเร็วมามีมาถ่ายนี่ตัวเองก่อนมันไม่ยอมติดตรงหน้ากินข้าวกล่องอ่ะกลับมาแล้วตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่ไงน้ำหมาตกมาแช่งเลยเดี๋ยวต้องทันไปถอดเช็ดก่อนนะพลังเดี๋ยวออกมาเดินนะเดี๋ยวถ่ายคลิปกันเรานั่งเล่นกันไม่ไปแล้วลูกเดินเหนื่อยเยอะลูกเหนื่อยเยอะนี่เดินใหม่นะคะมันจะเจ็บแผลนั่งลงไหมนั่งลงลูกเร็วนั่งลงไม่มีข้อเนื้อมันเป็นยังไงวะเดินมันแปลกนะมันแปลกเจ๊นะคะลูกสาวแม่จ๋ากินยาเก่งที่สุดในโลกเลยนะน้องจ๊ะไม่เจ็บไม่ปวดนะคะเดี๋ยวอยากกินอะไรจะซื้อของปุ๊กได้ทีเดียวไม่ได้อีกทีนึงไม่ได้เหรอทีนึงเร็วโอ้โหหอบเหนื่อยอย่าบังคับลูกฉันเหนื่อยไปเดี๋ยวนอนนะก็มีเข้ากรงเถอะกูว่าก็มีหอบแล้วไปเข้ากรงนะเข้ากรงไหมพอดีขอบคุณค่ะไม่เป็นไรค่ะอย่าทำแบบนี้นะคะเจ๊จะร้องไห้นะคะนอนเดี๋ยวปล่อยมาเดินแป๊บนึงไปทำแผลกันนะสวัสดีเจ๊เดี๋ยวทำนะคะไม่ทำนะคะไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเจ๊ร้องไห้นะรอชิ้นเนื้อออกองนะลูกหมอบอกว่าประมาณ 7-8 วันเนาะเพื่อมันคีโมได้ทำไมคนเราอยู่ทุกวันต้องมีความหวังดิใช่ไหมหมอบอกว่าเอาชิ้นเนื้อไปตรวจนะดีเลยลูกค่าน้ำตาประมาณนี้นายไปกินอะไรมาดีไหมลูกดีเจ๊โอเคเดินน้องอยู่นี่ไหมลูกถ้าเดินมากๆเหนื่อยเดินแป๊บเดียวเดี๋ยวพุ่งกลับนะไปเก็บอะไรกินมาเรารู้สึกว่าเหม่งนะนายเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซื้อของโอเคไหมอย่าห่อไปของ
เลยฝรั่งที่บ้านไหนกูเลยประเดิมบ้านไหนมีแต่เสาเจ๊ไปไหนอ่ะไปไหนกลับไม่โอ้ยสูตรขับที่เองด้วยพี่จอยนี่กลับที่